นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ตอนจบของ Boys in Love นะครับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนี่เพิ่งกลับมาจากงาน Final EP เนาะจริงๆดูไปแล้ว1 รอบนะเดี๋ยววันนี้เมื่อกี้กรี๊ดกราดกันดังมากจนบางทีอาจจะดูไม่รู้เรื่องเพราะมันจะเชียร์มันแต่กรี๊ดอยู่กับคนในฮอลนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าขอเก็บรายละเอียดนิดนึงก่อนจะได้พูดคุยกันได้ในตอนท้ายนะก่อนจะฝากซีรีส์ส่งตัวละครกลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันตอนจบกับ Boy in Love ครับผม EP ที่12นะฮะแล้วเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆเดี๋ยวพี่แฮมรวมคลิปพี่อันนึงแต่พี่แฮมไม่สามารถจะลงได้เต็มนะครับผมเนื่องจากมันมีเรื่องของลิขสิทธิ์อยู่นะก็เดี๋ยวอาจจะไปลงรีวิวนะครับผมบรรยากาศต่างๆที่ได้ไปงานร่วมงาน Final EP ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมใน TikTok ละกันสามารถตามไปที่ TikTok พี่แฮมได้นะครับผมก็เสิร์ชไปเลย ATS Channel ยังไงก็เจอพี่แฮมแน่นอน ATS Channel นะครับเจอพี่แฮมแน่นอนโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมกับตอนจบของ Boys in Love ครับผมไปเลยมีกันเยอะไอ้คิมมันติดสอบตรงคณะวิศวะที่เชียงใหม่แล้วนะกูว่าม่อนจะเลิกกับเราเพราะเราต้องไกลกันนะคิดว่าจะทำให้เราถอดใจได้หรอแล้วตกลงเรื่องสมัครอาร์ตคอลเลจอ่ะจะยังไงกูไม่รู้ว่ากูควรไปดีไหมอ่ะติดนี่มึงโคตรเก่งเลยสอบผ่านแล้วครับผมแอนคิมนี่เก่งที่สุดเลยติดตั้งแต่ยื่นรอบผ่านเลยอ่ะทั้งเก่งทั้งน่ารักโชคดีของคิมจริงๆเลยที่ได้แฟนเพอร์เฟกต์ขนาดนี้เราได้ทำตารางเวลาที่เราบอกให้คิมทำหรือเปล่า ตารางเวลาอะไรอ่ะท้ายหมาเด็กมากอ่ะคิม ล้อเล่นนะทำมาสิครับนี่ไงฮะนี่จะเรียนตอนไหนเนี่ยมีแต่คุยกับม่อนทำไมมีแต่คุยกับม่อนคุยกับม่อนคุยกับม่อนเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเราอยากคุยด้วยเยอะๆนี่วิดีโอกันวันเว้นวันก็พอแล้วลองมาเจอกันเดือนละครั้งโอ้ม่อนไม่ไหวหรอกนานไปนานไปนะงั้นเดือนละ2 ครั้งก็ได้ผัดกันไปคนละครั้งความรักมันทุ่มเทแต่เรื่องโทรคุยอ่ะ
ยังไงก็ต้องทุกวันนะ ไม่งั้นชินไม่มีสมาธิเรียนหรอก โอ้โห นอนก็คงนอนไม่หลับแน่เลย โอเค งั้นคุยกันวันละครั้งสั่งเวลาหลังอาหาร เยอะเกินไป2 ครั้งก็พอ ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน เอ็นดูอ่ะ บอกว่า2 ครั้ง2 ครั้งก็ได้นะ ฟิวได้คิวเอาส มา อ ดู ง กันต่อแล้วกัน แล้ววันเนี้ยเอาออกเลยดีไหมจะได้คุยกับม่อนเยอะๆเนี่ยเอาออกเลย ไม่อยากเชื่อเลย จนป่านเนี้ยกูยังไม่ชินกับ2 คนนั้นอีกอะ มึงแค่อิจฉา อิจฉาเปล่า เออ ไอเปอร์ กูไปคุยกับรุ่นพี่ที่กูรู้จักมาแล้วนะเว้ย อืม หอแถวนั้นอะราคาประมาณ 6,000 บาท อืม ค่าน้ำค่าไฟก็ตีไปประมาณ 2,000 อืม มึงกับกูอยู่ด้วยกันก็หารกันคนละไม่เกิน 4,000 บาทต่อเดือน กูควรจะคำยังว่ากูจะอยู่กับมึง ทำไม มึงไม่อยู่กับกูแล้วมึงจะอยู่กับใคร เอ้ย สอบพิธีกร เคลมเนาะเราเนี่ย ติดอยู่วะ โอ้โห ระดับพี่ต้า กูติดฮอกวอตส์ยังได้เลย อีกไม่รู้จะติดที่เดียวกันหรือเปล่าแต่คิดไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องนอนด้วยกัน เธอคิดดูสิ เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ย คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาปะวะ เป็นไรปะเนี่ย ทำไมดูเครียด เปล่าอ่ะ กูเพิ่งคิดเรื่องเรียนต่ออยู่ ๆ มีอะไรให้คิดอีกได้ที่เรียนแล้วนะ นี่มากกว่าไหมที่ต้องเครียด ยังไม่มีที่เรียนเลย กูแค่กลัวว่าพอถึงตอนนั้นจริง กูจะทำใจไม่ได้อ่ะ แต่มันก็อีกตั้งนานนี่กว่าจะไป ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมึงยังอยู่ที่นี่ เรายังอยู่ด้วยกันนะ ยังไม่เข้าใจที่ฉันทำไปทุกอย่างอาจยังไม่เข้าใจแต่ฉันกำลังพยายาม เดี๋ยวพี่จะสอนน้องก่อนดิ คู่นี้น่ารักมาก คู่จริงอ่ะ ตอนที่พี่เห็นนะอุ๊ยคู่จริงอะไรไม่ใช่หมายถึงว่าคู่จริงตัวจริงตอนที่พี่เห็นนะ อย่างนั้นแหละ เขามีความแบบแมทริเรียลที่ต่างกันแต่ลงตัว ได้อยู่ น่ารัก น่ารัก นั่นก่อน น่ารัก อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้มีความเจียวบอยดูสติกเกอร์ น่ารักแล้วอยากกลับไปเป็นเด็กเลยเฮ้ยสดใส เอาไปคนละใบนะ ก็ละไปนะ ขอบคุณนะครับ มา อร่อยไหม ไม่อร่อยแล้วล่ะ มันไม่หวาน เพราะว่าความหวานมันอยู่ตรงนี้หมดละ มัน อย่างอื่นมันจืดหมดแล้ว เชนไปเรียนต่อที่อเมริกากับกูนะ ไปยังไงก่อนลูก ก
จริงๆนะเชน ไปด้วยกันนะ ไม่ต้องห่วง กูคิดไว้หมดละเด็กเก่งอย่างมึงอะเรียนที่นั่นได้สบาย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะเดี๋ยวกูจะลองไปคุยกับพ่อแม่กูให้เผื่อเขาจะช่วยซัพพอร์ตอะไรมึงได้อะ พ่อแม่ที่ไหนจะเหมาะให้ลูกคนอื่นล่ะลูก เป็นไรวะ มึงจะให้พ่อแม่มึงซัพพอร์ตกูเหรอ เอานะเขาอาจจะโอเคก็ได้เดี๋ยวกูลองคุยให้ มันไม่ใช่แค่เงิน100,000-200,000นะเว้ย พ่อแม่มึงเขาจะมาจ่ายเงินขนาดนั้นให้ลูกคนอื่นทำไมอะ ก็มึงไม่ใช่คนอื่นไง อย่าทำแบบนี้เลย อืม แล้วไงอะสรุปก็คือเราต้องแยกกัน ใช่เหรอ เรายังเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งเดือนหนึ่ง มึงเลิกพูดประโยชน์นั้นสักทีได้ปะมึงไม่กลัวเหรอมึงไม่กลัววันที่เราต้องแยกกันบ้างเหรอวะ กลัวดิ กูโคตรกลัวเลย เอาจริงๆแม่งไม่ง่ายเลยนะเว้ย คือคนอย่างกูจะรู้สึก รักใครสักคนอ่ะ มิกเล่นดีมากเลยแบบประคองน้ำตาไว้ก่อนเนี่ย แล้วกูก็ไม่อยากเชื่อเลยว่ากูจะรู้สึกกับมึงได้ขนาดเนี้ย ถ้ากูทำได้ ถ้ากูมีอำนาจ หรือมีเวทมนต์อะไรสักอย่าง กูจะหยุดเวลาไว้เว้ย กูจะเก็บมึงไว้อยู่กับตัว กูจะขังมึงไว้ ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นอะแต่กูทำไม่ได้ไงกิจมึงก็ทำไม่ได้ ไม่มีใครทำอะไรได้ทั้งนั้นอะเราเป็นแค่เด็กอายุ18เราหยุดให้ตัวเองไม่โตไม่ได้หรอก มันยังมีเส้นทางให้เราต้องเดินต่อ แล้วเราก็ต้องเดิน แล้วที่กูเอาแต่บอกว่าเรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งหลายเดือนอะกูไม่ได้หลอกตัวเองเว้ย แต่มันเป็นสิ่งที่พวกเราสองคนมีมันอยู่จริง เป็นคนที่ต้องอยู่กับความจริงจริงๆเนาะเป็นคนที่แบบว่าโลคิดเยอะโลจิกเยอะ ๆ แล้วแม่งก็โคตรจะมีค่ากับกูมากเลยเว้ย ฟังเขาแล้วหงอเลย กูถึงอยากใช้มันให้คุ้มไง เป็นดีอะฉากเนี้ยน้องแบบประคองน้ำตาแล้วแม่ออกมาเนี่ย แต่น้องบอกน้องเป็นคนเซนซิทีฟอยู่แล้ว เล่นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็มันยากตรงต้องร้องไห้ให้สวย ตัวละครมันรักกันมากแต่ครับว่าจะรักษาความรักยังไงเนี่ยมันต้องแยกกัน วันนี้คิดตามมันบอกด้วยนะ อะไรนะ สัญญาณไม่ได้อีกอะรักทาง เรา ไก ได้ ล ยินไม่ชัดเลยอ่ะ หน้ามันตลกมากคิด ฮัลโหล ได้ยินไหม เน็ตมันเป็นทุกทางเลยอ่ะว่าเจอกันเถอะมอน ไม่ได้ ห้ามเดินมา เราต้องซอกวิธีอยู่ห่างกันแบบ long distance เอ relationship อ long distance relationship ไม่งั้นเราจะรับมือได้ยังไง
เราบอกว่าไม่ให้เดินมานี่ ก็เราไม่ได้ยินเลยอ่ะ มันค้าง ทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย นั่นดิ นี่เราจะไปกันรอดใช่ไหมม่อน อุ้ยอะ พี่เกลอุ้ยโทรมาทำไม ฮัลโหลครับ เชน เชนอยู่บ้านหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวพี่เข้าไปหาได้ไหม กิจไม่ไปเรียนแล้วเหรอครับ ใช่ กิจมาบอกกับพี่อะว่ามันไม่อยากไปเรียนที่นั่นแล้ว คือพี่บอกให้กิจไปคิดทบทวนให้ดีๆก่อน แต่พี่ว่ากิจก็ยังลังเลอยู่อะเชนคิดเหมือนพี่ไหม ว่ากิจไม่ควรเสียโอกาสดีๆแบบนี้ไป เชนอย่ากโกรธพี่เลยนะ แต่พี่ขอพูดตรงๆหน่อยได้ไหม ว่าสาเหตุหนึ่งที่กิจมันยังลังเลอยู่อะ โอ้ยตาย เป็นพี่สาวไม่ค่อยพูดอย่างนี้นะลูก ก็เพราะว่ามันไม่อยากอยู่ห่างจากเชนไง นี่ถ้าเป็นละครนะมันจะด่าให้โคตรเชย เชยจริง นี่บทละครดราม่าหลังข่าว แล้วพี่เกลอยากให้ผมทำอะไรล่ะครับ เชนช่วยไปคุยกับกิจให้พี่หน่อยได้ไหม พี่รู้ว่ายังไงถ้าเชนพูดอะกิจก็ต้องฟังเชนแน่ เอาภาระมาให้น้อง ๆ เน คิด อะ ซะว่าเห็นแก่อนาคตของกิจเถอะนะ โอ้เหมือนเราเป็นตัวไม่ดีเลยอะพี่พูดแบบเนี้ยไม่ดีนะครับ พูดแบบนี้ไม่โอเคเท่าไหร่ ถ้านี่เป็นพี่ชายหรือเป็นพี่สาวเนี่ยอาจจะออกเข้าไปออกหน้าไปละ เอ้าไงวะ ไว้มุมนี้มองเห็นที่ทำงานฉันด้ ไป วย ไหนกันดี ตึกหลาอยู่นี่เลย ไปหาอะไรกินเปล่าเดี๋ยวกูหาร้านให้ ทำไมถึงไม่ไปเรียนต่อที่อเมริกา ก็กูแค่ไม่อยากไปอ่ะ เพราะกูเหรอ เฮ้ย เปล่า กูไม่ได้อยากไปเอง จริงๆแล้ว ตอนที่กูรู้ผลว่ากูติดอ่ะ กูไม่ได้ดีใจขนาดนั้นนะ พอกูมาลองคิดดูดีๆแล้ว กูว่ากูอยากอยู่ที่นี่มากกว่าว่ะ มันกำกวมกับเพราะเธอเพิ่งชวนเขาไปอ ยิ่ เม ง ริ ถ้าก า ได้อยู่มหาลัยเดียวกับมึงอ่ะ ยิ่งดี เนี่ยยิ่งพูดเหมือนกับยิ่งแบบต้องอยู่ติดกับเธอ เพราะฉันอย่างเงี้ยผมเมื่อวันก่อนยังมาชวนไปอเมริกาอยู่เลย หรือเราเลิกกันดีวะ โอ้ย เฮ้ย มึงพูดงี้หมายความว่าไงวะ ก็ถ้ามึงเลือกที่จะทิ้งอนาคตที่ดีของมึงในวันเนี้ย วันหนึ่งมึงจะกลับมานั่งเสียใจทีหลังไหม แล้วพอถึงตอนนั้น มึงจะกลับมาโทษว่าเป็นความผิดของกูหรือเปล่า อันนี้ก็คิดเกินไปถึงการโทษเราเลยเนาะ นี่มึงพูดจริงพูดเล่นอ่ะ อืมเขาเข้าใจนะเพราะพ่อ มึงม แม่ อง เขา กู เป็นคน เป็น แบ คน บ ยังไง นั้น วะ กูรักมึงนะเว้ยเชน กูเห็นแม่กูโทษพ่อมันทั้งชีวิต ว่าพาชีวิตเขาจมปลักทั้งที่แต่ก่อนก็รักกันแทบตายเหมือนกันอ่ะ กูไม่อยากรู้สึกว่า กูต้องเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้ชีวิตของมึงมีคำว่าเสียดายหรอก มึงมองโลกในแง่ร้ายจังวะ เกิดมาคนละแบบ มึงคิดที่อะไรท็อกซิกอย่างนี้ออกมาได้ไงวะ กูก็คิดอะไรแบบนี้แหละ
กูไม่ได้มีค่าขนาดที่มึงจะเอาอนาคตดีๆมาแลกหรอก กลับไปบอกพี่เกลซะว่ามึงจะไปเรียนต่อ ไม่งั้นเลิกกันตอนนี้เลย โอ้ยโหดมากลูกก็ เธอคือ โอ้โหโหดอ่ะแบบโหดมากจริงๆ เอาเรื่องคือแบบเราก็เนาะ อยากได้เรียนรู้ได้รักได้รักเธอถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่เข้าใจ เข้ามาเลยโอเคเดี๋ยวเข้ามาแล้วถอดรองเท้าแล้วก็เอาของไปวางไว้ตรงนู้นนะเข้ามาเลยครับ ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ ครับไปไหนครับสวัสดีครับ น่าจะเป็นคอนโดดูเพล็กซ์ มาครับเดี๋ยวผมช่วย ขอบคุณครับกว่าผมจะจัดห้องเสร็จเนี่ยหลังผมเสียก่อนแน่เลย ไม่ต้องห่วงนะ ผมยังมีกำลังเสริมมาช่วยอีก แฟนมาแล้วครับอุ๊ยสวัสดีเพื่อน ทายแฟร์มากลูก บ้านคุณแทนสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่คุณหลอกให้เด็กมาช่วยงานคุยเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ เกียบเลย ครูไม่ได้หลอกนะ เดี๋ยวครูเลี้ยงข้าวจริง งั้นผมสั่งเลยอันไหนดีเพื่อน ๆ นี่โอ้โหชาม ไม่ นึง อันนี้ร้าน เซ็ นี้ ตละ มันแพง 2,800 อะเอาอันนี้ดีกว่า กูเจ้าฮ้อหนอช่วยหมุนดิกูช่วยจับอยู่มึงต้องจับมึงหมุนกูหมุนเรื่องของมึงอีก มันได้ไหมนะ มึงเป็นช่างมาก่อน ช่างอะไร ช่างพูด กินไม่นานอ่ะ ไอ้เฟอร์กูไปสมัครเป็นเรียนคณะดีไหม บอกแล้วไงมึงสอบไปติดก่อนมึงค่อยคิดเรื่องอื่น ก็นี่กูกำลังมานิเฟสอยู่นี่ไงทั้งจักรวาลเลยนะเว้ย โอ้ยคนนี้ก็หวานหวาน น่ารักมาก คิดถึงตัวเองในอนาคตเข้าไว้ลูก นี่ดูดิน่ารักอ่ะมอดขอเทปกลางหน่อย คุณยังเก็บไว้เหรอ ของผมนี่ทิ้งไปหมดแล้วเนี่ย เก็บไว้แต่ของที่จำเป็น ก็งานรับปริญญาครั้งเดียวอ่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำอดีตอันรุ่งโรจน์ ขยันเก็บของเราเป็นใหญ่ จ อยู่ ริงๆ มาก แล้ว เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ นี่เก็บ นะ ไว้ถุงนึงเหมือนกัน จะได้มีโมเมนต์จีบกันตอนมหาลัย เจอกันตอนเนี้ยดีแล้ว เกิดคุณเจอผมตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ชอบผมก็ได้ ไม่หรอกครับ ถึงยังไง ผมก็ยังจะชอบคุณอยู่ดีอะ พูดเป็นเขิน โอ้เก็บข พู อ ด ง เอง เก็บ เขิน ของ เอง ใครเริ่มล่ะ เราเลย อยากให้มึงนี่ระวังด้วยไหนทำให้เน็ต มีแต่คนเขาอยู่กันเป็นคู่ ฮะมือต้องอยู่ตรงนี้ ก็ได้นะ หรอรู้สึกไม่ได้นะ ไหน ได้เหมือนกันโอ้โหลอยขนาดนี้ นี่ใส่มาอะไร ทำให้เน็ต ของขวัญเล็กๆน้อยๆยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณค อ๋ รั อบ ครูที่โรงเรียน ต้นพลูด่างค่ะ วางไว้บนโต๊ะทำงาน งานจะได้ราบรื่นมีความก้าวหน้า ผมครับ
กลิ่นนี้หอมนะคะ ช่วยให้หลับสบายค่ะ ยินดีด้วยนะคะห้องนาอยู่มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัทคุณแทน คุณป่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เอามาเผื่อดื่มกันวันนี้ค่ะ ขอบคุณครับ เป็นยังไงนะคะพี่นัท แม่หมอ อาหารเยอะมาก เดี๋ยวชิมค่ะมาเลยค่ะ ฉันตลกแม่หมอฝั่งนู้นมาก ดูดวงให้เด็ก ทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้อ่ะ คือเราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะไล่เขากลับไปดีอ่ะ ก็คุณนั่นแหละ มารยาทดีเกิน ใครถามมาชวนมาหมด ก็มันเป็นไม่จริง สวัสดีค่ะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับคุณนัทคู่แทนด้วยนะคะ ท่านผอ.มาไม่ได้ แต่ฝากของขวัญมาให้แทนค่ะ ๆ เป็นผอที่แบบว่า สวัสดีค่ะ น่าติดสุด เอาไปหนุนดิ เยอะด้วยเนาะมาสิใช่ทุกคน ๆคุณครูดูแฮปปี้อะ ไม่เป็นไรหรอก เขาก็แค่มาแสดงความยินดีอ่ะ ดีสิ จะได้มีคนช่วยจัดบ้านด้วย เนาะน่ารักหวานมากคู่นี้ละมุนมากคู่นี้ไปผูกได้ายแดงมาที่เชียงใหม่อะนะฮะคู่เนี้ยแอบไปผูกผูกได้ายแดงมานะฮะ ฮัลโหลได้ยินเสียงเราไหม ทดสอบ long distance อีกแล้ว คิม คิม ออกมาทำไม เราต้องซ้อมวิดีโอคอลกันไง เรารู้นะ ว่าม่อนกังวลเรื่องของเราในอนาคตอะแต่แทนที่เราจะคิดมากเรื่องตอนนั้น เรามีความสุขอยู่ด้วยกันตอนนี้ดีกว่าไหม เราจะโอเคกันจริงๆใช่ไหมคิม เราเชื่อว่ามันจะโอเค เราจะทำให้ทุกอย่างมันโอเคเอง รู้ไหม เราลองถามหลายคนแล้ว ส่วนมาก long distance relationship มันไม่รอดกันเลยนะ ไม่รอดจริง แต่ก็มีที่ไปกันรอดใช่ไหมล่ะ หมายถึงเราจะเป็นคนส่วนน้อยเหรอ ๆ หรือถ้าอยากเป็นคนส่วนใหญ่ จะส่วนน้อยหรือส่วนมากเราไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆ เราจะไม่ปล่อยมือม่อนเด็ดขาด พอเราโตมารู้สึกว่าประโยคพวกนี้ไม่ค่อยจริงเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ฉันก็เขินก่อน ฉันต้องเขินกับโมเมนต์นี้ก่อน ถึงจะไกลกันแค่ไหนก็เถอะ กรุงเทพกับเชียงใหม่แค่หน้าปากซอยแหละ จ้า ตั๋วเครื่องบินถูกๆก็มีนะ รถไฟความเร็วสูงก็กำลังจะสร้าง อะไม่รู้กี่ปี ไม่มีที่ไหนไกลเกินสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรอก ถึงมันจะกระตุกก็เหอะ เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ หรือทัน โอ้ยคู่นี้ อย่างน้อย เราก็มีเวลาอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
พูดแล้วนะ ฉันต้องดูสตอรี่ไลน์คิมเพราะว่าคิมเป็นคนลงอัปเดตตลอดเวลา มาดูอีกคนนั้นหนูนั่งตรงกลางจุ้มปุ๊กอยู่ แฟนเธอน่ะ กิจครับ บ่ายแล้วนะลูกทำไมยังไม่ลงไปข้างล่างอีกอะครับฮะไม่สบายเปล่าเราอะ ครับ แล้วทำไมซึมอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่อยากไปเรียนอเมริกาแล้ว พ่อกับแม่เสียใจไหมครับ กิจไม่อยากไปแล้วเหรอครับ พ่อกับแม่อยากให้ผมไป เพื่อที่พ่อกับแม่จะได้มีเรื่องภูมิใจในตัวผมบ้างใช่ไหม แสดงว่าไม่ได้อยากไปจริงๆนะ แต่คิดถ้าไปก็คือเพราะว่าเห็นว่าพ่อแม่อยากให้ไป กิจครับ คิดไปอย่างนั้น กิจรู้ไหมว่าวันแรกที่กิจเกิดมา พ่อกับแม่เราคุยกันนะ ว่าเราคาดหวังอะไรในตัวลูกบ้าง เราคุยกันว่า เราหวังแค่ให้ลูกอะมีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็โตขึ้นไปเป็นคนที่มีความสุข แต่แม่ก็ยังหวังอีกนิดนึงนะ แม่หวังว่าลูกจะเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็มีความรักให้กับคนอื่น แล้วก็ตัวเอง แล้วลูกรู้ไหม แม่สมหวังในตัวลูกทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นลูกไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้แล้ว บทฉากนี้ดีมาก powerful มาก มันปลดล็อกลูกมากเลยอะฉากแม่ดีทุกฉากเลยอะทั้งแม่ม่อนก็เหมือนกัน ซึมใช่ลูก อาจารย์ที่ปรึกษาต้องเข้าช่วยแล้วนะ กิจไม่มาหรอ ไม่มาหรอกครับ ทะเลาะกันเหรอ ประมาณนั้นมั้งครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ เหมือนว่าผมเป็นตัวทวงในชีวิตของกิจอะครับ บางทีถ้ากิจไม่มีผมอยู่ก็อาจจะดีกว่าก็ได้ ความคิดนี้จะไม่เกิดเลยครับพี่สาวไม่พูดแบบนั้นที่พี่แอมบอก เชนคิดแบบนี้อีกแล้วนะ คิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มันจริงนี่ครับ คุณไม่เข้าใจผมหรอก แล้วทำไมครูจะไม่เข้าใจ ครูก็เคยคิดว่าครูไม่เหมาะสมกับแฟนครูเหมือนกัน เขาทั้งเพอร์เฟกต์ส่วนครูนะ ไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ต้องพูดทำไงอะครับ ก็ไม่ทำไงอ่ะ เพราะสุดท้ายแล้วครูนัทอ่ะ เขาไม่ได้มองเรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำ เชน ควรจะเชื่อได้แล้วว่าตัวเองมีคุณค่าและดีพอ ดีพอที่จะได้รับอะไรดีๆอ่ะ
ครูเชื่อนะ ว่าเชนดีพอ ที่กิจจะทำทุกอย่างเพื่อที่ไม่ให้เสียเชนไป เชนก็ควรจะเชื่อแบบนั้นได้แล้วเหมือนกัน เขาเลือกตัวละครถูกนะให้ครูแทนมาพูดประโยคนี้ถ้าครูแทนพูดถ้าไม่ใช่ครูแทนน่ะเชนก็อาจจะไม่เชื่อสิ่งที่พูดอยู่ตอนนี้ก็ได้ถ้าสมมติเป็นพี่แฮมไปพูดอย่างเงี้ยผมถ้ารู้จักกันนะก็อาจจะพูดมันจะคุยยากกว่านี้เพื่อให้เชนเชื่อในตัวของเชนเองว่าเชนดีพอความรักเถอะครับผมยังไงมันก็ต้องคุยบางทีอยู่กับคนเดียวนะถ้าไม่มีคนมาช่วยปรึกษามันดีนะยิ่งเป็นเด็กแบบนี้ด้วยอ่ะยิ่งเป็นเรื่องความรักด้วยอ่ะมันแบบยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ด้วย เฮ้ยเชนเกิดอะไรขึ้นอยากมึงจะไปไหน แสดงว่าที่พักคุณนัทนี่ใกล้กับที่พักของเชนถึงวิ่งไปได้ไอ้ที่พักของจิบเหนื่อยเลยฉากได้ฉันเห็นไม่ถึงตอนถ่ายนี่เพิ่งไปเป็นตัวประกอบเรื่องนึงมานะครับแต่รอดูวิ่งแบบนี้เหมือนกันยังรู้สึกเหนื่อยเลยนี่คงวิ่งกลางแดดนี่คงจะเหนื่อยมากกว่าจะได้ซีนเนี่ยเหนื่อยเพราะมันแดดร้อนเราดูกลางสาทรแดดแบบนี้ทำไมมึงอยู่ตรงนี้เนี่ย กูว่าเราไปหามึงที่บ้านกูแทนไง กูก็นึกว่ามึงอยู่บ้านของมึง เอ้า จบเลย ที่มึงเคยถามกูอะว่ากูจะโทษมึงไหม ถ้ากูเลือกจะอยู่ที่นี่ต่ออะกูจะบอกให้มึงมั่นใจไว้เลยนะเว้ย ว่ากูไม่มีวันโทษมึง กูไม่รู้หรอกนะ ว่าอนาคตกูจะเป็นยังไงอะแต่ว่าตอนเนี้ยกูอยากอยู่ที่นี่กับมึง ใบนี้เนาะความรักก็เป็นตัว drive ในหลายๆสิ่งเหมือนกันเนาะความรักทำให้เราตัดสินใจเลือกคณะบางคณะอาชีพบางอาชีพเส้นทางบางเส้นทาง มึงชอบกูขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดนั้นแหละ ก็ยอมเลือกทุกอย่างอ่ะขออยู่ด้วยกันมีความสุขกว่าเรียนอะไรก็ได้แต่ไม่โทษเธอแน่นอนแต่เส้นทางมันจะใช่ยังไงก็ใช่ครับเราไม่มีทางโทษอดีตได้หรอกแม้เราจะเลือกผิดไปมันก็ยังมีโอกาสแก้ไขเลือกอีกได้ในอนาคตมันไม่ใช่แบบจะตันขนาดนั้นทุกคนมีโอกาสเปลี่ยนใหม่เสมอแต่ถ้าแก่ตัวไปก็เปลี่ยนยากเหมือนกันแล้วถอยหลังก่อนเปิดเทอม10 วันเป็นวันวาเลนไทน์จ้าขนาดรู้เขามีแฟนแล้วสาววัยเหล่านี้ก็ยังมาติดหัวใจให้แล้วดูละเมินคุณแทนด้วยอ่ะ น้อยละครับไม่มีคนแปะสติกเกอร์เปล่า ผมรู้อยู่แล้ว ว่าไม่ค่อยมีใครชอบผมสักเท่าไหร่ แต่ผมชอบคุณนะ แฮปปี้วาเลนไทน์นะครับ คุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะมีใครชอบคุณไหมแค่รู้ว่าผมชอบคุณก็พอ
บ้าบอมากแฟนแบบโอ้ยแฟนในดูคติ ไอเดียลแฟนมาก คือผมคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอ่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรแบบนี้ให้กันซะอีก ผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เลยอ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ รอเล่น แฮปปี้วาเลนไทน์นะครับ ไหนบอกไม่มีไง ก็ไม่มีดอกไม้ แต่มีเมล็ดให้ แต่คุณต้องไปปลูกเอาเองที่บ้านนะ เหนื่อยก่อนเลยอย่างแรก จะได้โตไปพร้อมกับความรักของเรา อย่างนี้ปะ โรแมนติกแบบในคณิตศาสตร์ซับซ้อนนิดนึง ขอบคุณนะครับ โรแมนติกกับสายวิทย์คณิตเมื่อกี้อินโพรไวแน่เลยอ่ะ คิดว่าแบบเมจิกโมเมนต์ไปหอมแก้มเขาเองเนี่ย อันนี้เลยรักนะคะ I love you แต่ตัวเองเอ็นดู โอ้ยนั่นก็เยอะเชียว จ้าช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย เดี๋ยวกู ฉันงงกับวาเลนไทน์โรงเรียนชายล้วนมาก ทำไมนี่ได้ของเยอะมาก สาวๆที่ไหนมาให้ก่อน หรือหนุ่มๆให้กันเอง คือเป็นแบบวาเลนไทน์โรงเรียนชายล้วนที่หวานมาก อันนี้อยู่โรงเรียนชายล้วนมาก่อนไง ไม่เคยเจอหวานแบบนี้ ไอ้เฟอร์กูว่ามึงกินไม่หมดหรอกนะเว้ย ให้กูช่วยกินไหมด้วยความยินดีเพื่อน โอ้โห ถ้ากินไม่หมดนี้แบบคนให้เสียใจตายอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ก็อร่อยดีนะ กูให้ อียาไม่ต้องแปะหัวใจตัวเองอะลูก มีดอกกุหลาบมาให้แล้ว มึงเอาของใครมาให้กูเนี่ย กูซื้อมาให้มึงอะ ตายไปเลย ยิ้มมีความสุข ชอบ นะเว้ย น่ารักเนาะพ่อแบบว่าจัมโม่มากอะ เอาเลย เอ้าไคจู ไคจู ไคจู โอ้ยไม่ได้เจอนานน่ารักจัง คิดถึงจังเลยให้มันน้อยๆหน่อยนะ ถึงแมวนะ อะไรเดี๋ยวนี้หึงแมวอ่ะ กูหึงจะทำไมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะHappy Valentine เฮ้ยไคจูดูดิมึงซื้อให้แมวกูเหรอ มาใส่ให้ดีกว่าใส่ให้มาเลยเนาะมันใช่ไหมเนี่ย ก็ใส่ให้ไงมาใส่ให้ไคจูมาปึ๊บเอามาอีกนิดนึง น่ารักมาก โอเคเก่งมากน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยไคจูอ่ะ มึงอ่ะ ไปไหนอะไปเรียนดิ โอ้เฮ้ย อะไรเนี่ยขี้เกียจเรียนเหรอลุกได้แล้วขี้เกียจอะขี้เกียจอะไรขี้เกียจไปเรียนมึงคิดว่ามึงให้ของขวัญแมวกูแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้เหรออะไรก็ได้ถึงวันแห่งความรักที่กำลังสดใสอยู่ภายในโรงเรียน
อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวัน จุ่มหลักม่อนหลายใบมาก แล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนใช้เวลาแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะครับ รักใครก็ให้รีบบอก ถ้ายังไม่ฮึดอ่านหนังสือสอบก็ให้รีบสู้ทำในสิ่งที่ตัวเองจะไม่เสียใจในภายหลัง เพราะนี่คือชีวิตวัยรุ่นที่จะไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้อีกแล้ว โหหวานมากอ่ะแม่อะไรให้ลูกหน่อยลูก อ๋อผมมีอะไรจะพูดอีกอย่างหนึงครับ ผมขอให้ทุกคนใช้เวลาก่อนจะจบการศึกษานี้ให้เต็มที่นะครับทุกคน ส่วนผมก็จะรักม่อนให้เต็มที่เหมือนกัน และท้ายที่สุด คิมรักม่อนนะครับ ซีรีส์มันทำให้รู้สึกว่าเราแค่มีความสุขในช่วงขณะหนึ่งเนี่ยมีความสุขกับตรงนั้นให้เต็มที่ดีกว่าอย่าไปคิดถึงอนาคตเลยอย่าเอาความอนาคตเป็นความทุกข์ในตอนนี้เลยแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอแต่ก็ช่างหารถนะส่งคล้ายกัน3 คันมาจอดด้วยกัน แฮปปี้วันวาเลนไทน์นะครับม่อน ขอบคุณนะ อยากให้ไปอยู่กับพอมากน้องคิมเนี่ย น่ารักมากให้ไม่เคยได้ดอกไม้มาก่อนเลย จริงไหมเนี่ย ไม่ เฮ้ยแต่มันสวยมากเลยนะ จริงเหรอ อะไร ขวัญแล้วอ่ะ ของขวัญเหรอ ลืมซื้ออะคุณเล่น เอ๊ะเอาไป แต่ดู ก่อน สิโรงเรียนเนี้ย ไปหลับเลยปะ ชายล้วนที่หวานมาก อ่ะ ทุกคน หลับไปเลย ควงคู่กันข้างหลังเต็มไปหมดเลย ลืมตาได้ละ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย คุณเปล่า ก็คุ้นๆนะ ลองกดดูดิ กดได้ด้วยเหรอ กดเลยนะ ม่อนรักคิมนะครับ รักมากนะครับ นี่ไง นะครับ รัก นี่แหละ ม่อนรักคิมนะครับ รักมากนะครับม่อนรักคิมนะครับ นี่ไง เฮ้ย นี่เหมือนกันเลย อืม ม่อนรักคิมนะครับ รักมากนะครับ คิมรักม่อนนะครับ อืม ม่อนรักคิมนะครับ คิมรักม่อนนะครับ พอได้ละ อ่ะ กดคนจริงหน่อย ทำอะไรเนี่ยถ้าเผื่อจะมีเสียงบ้างไง อืม ม่อนรักคิมนะครับ ขอร้องบ้างดิ ได้นี่คิมรักม่อนนะครับ ม่อนรักคิมนะครับ คิมก็รักม่อนนะครับ คิมรักม่อนนะครับ อืม ม่อนรักคิมมากที่สุดเลยนะครับ คิมรักม่อนนะครับ ชอบฮอปเข้าไปโอ้ยนี่มันน่ารักคนเนี้ยคนหนึ่งหนีแก้มคนหนึ่งจุ่มแก้มหล่อเลยตลอดนะเองมุกเนี้ย ร้อนไหมลูก ไม่ร้อนหรอกมันความรักมันทำให้รู้สึกสบายใจ ไม่
นี่ชวนให้มาอ่านหนังสือนะไม่ใช่ให้มาเล่นเกม ขออีกตาเดียว ของมันจะ10 ตาแล้วเนี่ย อะไรอ่ะนี่วันวาเลนไทน์นะ ต้องอ่านหนังสือด้วยเหรอ วาเลนไทน์แล้วไง มันก็ใกล้จะสอบอยู่ดีป่ะ แล้วใครนะทำมาเป็นพูดว่าอยากจะไปเรียนที่เดียวกัน ไม่เห็นจะต้องใจอ่านหนังสือเลย ทำไมกูไม่ได้ไปเรียนด้วยกันเหรอ ไม่รู้แหละ ถ้าไม่ยอมอ่านหนังสือแล้วสอบไม่ติดขึ้นมา กูช่วยอะไรไม่ได้นะ พูดอย่างกับจะมีแฟนใหม่ ก็ไม่รู้ดิ อุ๊ยเขาก็เสน่ห์แรงนะ นี่หึงเหรอ โอ้ยล้อเล่น กูก็แค่อยากให้มึงตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็แค่นั้นแหละ อีกอย่างนะ ถ้าไม่ใช่มึง กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะรักกับใครได้อะ จูบเลย จูบเลย จูบเลยนะต้องจบแล้วต้องเชียร์อ้าวจูบไปเลยจูบไปเลยกลางสนามแบบนี้ล่ะโรแมนติกโอ้ยกูจะยอมแพ้กับหลายเรื่องในชีวิตนะแต่เป็นเรื่องมึงอ่ะ กูไม่ยอมแพ้แน่นอน กูก็ไม่ยอมเหมือนกัน กูอ่านหนังสือต่อละ ทำไมต้องอ่านตัวนี้ก่อน แล้วมาอะไรกันที่นี่วะ นะ ก็ในนั้นคนมันเยอะไงมันทาย คนอื่นไม่ได้เลย จบแล้วใช่ไหมอ่ะแฮปปี้กำกับซีรีส์วาสุเทพเกตเพชรแค่นี้แหละเราไม่ต้องรู้หรอกว่าติดมหาลัยหรือเปล่าไม่จำเป็นมันแค่นี้พอจบไปแล้วนะครับผมกับซีรีส์รอตแรกนะฮะของ GMTV 2025 เนาะเรื่องแรกถือว่าเรื่องแรกกันนะ Boys in Love เนาะเป็น BL เรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็น Y เรื่องแรกของปีนี้ 2025 นะที่ประกาศออกมาในไลน์อัพนะครับผมโอเคน่ารักไหมทุกคนน่ารักมากเนาะดูไปก็แบบมีความสุขฮอปๆอะไม่ต้องคิดอะไรมากเรื่องนี้จริงๆความเป็นภาพดีทวีสุขเนี่ยเขาจะใส่บทอะไรต่างๆให้เราได้ตกผลึกหรือคิดอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละเหมือนให้เราได้มันดูกลับไปแล้วให้เราได้อะไรกลับไปด้วยนะเหมือนที่ตัวละครเวลาเขาแสดงเป็นตัวละครเรื่องนี้เขาก็ได้อะไรกลับไปเหมือนกันเนาะอย่างวันนี้เขาก็พูดกันว่าเขาได้อะไรกลับไปบ้านนะอย่างลุคเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเล่นเรื่องนี้ทำให้เขายิ้มมากขึ้นนะฮะเพราะว่าการที่เขาแสดงเป็นตัวของกิจเนี่ยกิจเป็นคนที่ยิ้มโลกสดใสมากแล้วก็เหมือนกับยิ้มแล้วทำให้เขามีความสุขได้ก็ทำให้ตัวของลุคเองเป็นคนไม่ค่อยยิ้มเนี่ยก็รู้สึกว่าการยิ้มมันแบบว่ามันไม่มีราคาที่ต้องจ่ายแต่มันทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ทำให้คนอื่นน่ะเห็นเรามีรอยยิ้มก็มีความสุขเช่นกันนะอันนี้ก็ถือเป็นมีผลต่อตัวกิจนะจากการที่เล่นเป็นตัวของจากการที่ตัวของลุคเนี่ยเล่นเป็นตัวกิจมาส่วนตัวของมิกเองเนี่ยเขาบอกว่ามิกเขารู้สึกว่าการที่เขาเล่นเป็นตัวของเชนเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวของเชนเองตอนแรกเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลยเป็นคนที่จริงจังมากๆก็มีโหมดหนึ่งคล้ายๆกับมิกเหมือนกันแต่ว่าเขาทำรู้สึกว่าพอเป็นเชนขึ้นมาแล้วเนี่ยวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสกับที่มันสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเขาสามารถจะมีความสุขอยู่ปัจจุบันได้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของมิกเองก็ได้ตรงนั้นมานะครับ
อีกคู่หนึ่งก็คือตัวของโชกุนกับแอสตันนะโชกุนเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยการที่เขาเล่นเป็นตัวของคิมเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามองโลกแง่บวกขึ้นแต่สองคนเนี่ย energy มันคล้ายๆกันอยู่แล้วแต่คิม energy อาจจะล้นกว่าตัวของโชกุนนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าการมองโลกแง่บวกของคิมเองมันก็ทำให้ตัวของโชกุนก็ซึมซับตรงนั้นมาเหมือนกันนะตัวของแอสตันนะครับผมแอสตันเนี่ยในบทของม่อนเนี่ยเขาบอกว่าตัวของม่อนเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแบบมีสติทำอะไรต้องคิดก่อนนู่นนี่นั่นก่อนนะครับผมเราถึงมีความที่รู้สึกว่าบางทีคิดมากไปคิดเยอะไปการที่เขาเป็นตัวละครตัวนี้ทำให้เขารู้สึกว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องคิดมากอะไรขนาดนั้นแล้วก็อย่างหนึ่งคือทำให้เขามีสติในการกระทำแต่ละครั้งที่เราทำลงไปด้วยนะเช่นกันพอพูดถึงเรื่องสติก็ต้องไปพูดถึงเรื่องของครูนัทกับครูแทนเนี่ยเขาบอกว่าตัวของปะแปงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นตัวละครตัวนี้เท่าไหร่เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครตัวนี้แต่สิ่งที่เราเรียนรู้จากตัวละครตัวนี้คือการทำอะไรให้มีสติก็พอนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ที่เขาเล่นเนี่ยเป็นตัวครูแทนเนี่ยไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ทำอะไรทำไปก่อนโลกทำไปก่อนนะฮะส่วนคุณนัทเนี่ยสิ่งที่เขาไม่ค่อยมีสติก็คือเขานอกจากขอบคุณตัวละครแล้วนะที่ทำให้ตัวละครเขาได้เข้ามาโลดแล่นในโลกของแบบซีรีส์ที่เป็นแบบเด็กๆนะอีกอย่างหนึ่งคือป๊อตเขาก็ขอบคุณว่าตัวของคุณนัททำให้เขาเรียนรู้และมีพลังเหมือนเติมไฟให้เขาอีกครั้งให้เขาอยากจะกลับมาเล่นเป็นนักแสดงอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าตรงนี้แบบทรงพลังมากเพราะว่าเราว่าป๊อตในช่วงที่ผ่านมาป๊อตน่าจะถอดใจเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องการเป็นพาร์ทเนอร์หรือหาคู่ที่ลงตัวไปสักพักหนึ่งละนะครับผมสังเกตได้เนาะแต่รู้สึกว่าพอเขาได้เล่นเรื่องนี้มันเหมือนปลุกไฟในตัวเขาก็มาอีกครั้งหนึ่งเราเห็น energy ความน่ารักของเขาในเรื่องนี้อะไรเงี้ยและเคมีที่มันเกิดขึ้นจากป๊อกกับปะแปงเราว่าไปต่อได้นะเราอยากเห็นเคมีคู่นี้ถูกผลักออกไปต่อเรื่อยๆเราว่ามันสามารถไปต่อได้อีกนะครับผมในเรื่องที่มีเรื่องราวของคู่ที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยสามารถจะเอาคู่นี้เข้าไปสวมในนั้นได้นะก็เชียร์ให้ JMTV หยิบคู่นี้ไปต่อนะครับโอเคอีกคู่หนึ่งก็คือเคนกับพอนะครับเคนจิกับพอสองนี้น่ารักมากนะโอ้โหตอนที่ไปสัมภาษณ์สื่อนี่นักข่าวเชียร์แบบเชียร์น่ารักจริงสองคนนี้น่ารักจริงตัวของเคนจิเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาเล่นเป็นตัวละครของเปิร์เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขารู้สึกว่าได้ทำอะไรบางอย่างนะครับผมแบบเหมือนแบบทำไปเต็มที่นะวันนั้นก่อนทำไปสุดแรงก่อนนะวันนั้นมันทำให้เขารู้สึกว่าบางทีมันก็ทำให้เขาเข้าใจการที่ทำอะไรแล้วเต็มที่กับสิ่งนั้นรวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือตัวของเคนจิเองเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยคุยกับใครนะฮะตัวของเปิร์มันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าการคุยกับใครมากขึ้นหรือการออกไปทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆเนี่ยมันทำให้เขาได้เจอโลกที่มันกว้างขึ้นส่วนพอเนี่ยก็คือตัวละครในเรื่องเนี่ยก็คือตัวของต้าพูดเยอะอยู่แล้วในเรื่องนะพูดเยอะซึ่งพอเองบอกเขาก็พูดเยอะเหมือนกันแหละในตัวจริงของเขาแต่ก็ไม่ได้เท่ากับต้าเนาะซึ่งสิ่งที่ต้าสอนเขาก็คือว่าเฮ้ยบางครั้งตัวละครตัวนี้ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นแกมันก็ดีนะเว้ยแม้ตอนแรกสุดที่เขาอ่านบทเขาไม่ชอบตัวต้าเลยนะแต่พอเขารู้สึกว่าคือเขาความต้าเขาเป็นคนที่แคร์เพื่อนแล้วก็เป็นคนรู้สึกว่ามันมีความน่ารักบางอย่างที่เขาควรจะหยิบมาใช้ได้ในตัวความเป็นตัวเขาก็นี่คือความสิ่งที่นักแสดงเหล่านั้นพูดถึงตัวละครของเขานะครับผมก็นี่เป็นตอนสุดท้ายแล้วรวมถึงการที่นักแสดงก็เหมือนส่งตัวละครแล้วก็ขอบคุณแฟนๆเข้าใจนะมันเหมือนเป็นเรื่องแรกเนาะอันนี้น่าจะเป็นงาน Final EP ที่บอกเลยว่านักแสดงร้องไห้เยอะสุดถ้าพี่แฮมเคยเห็นมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของน้องๆเกือบทั้งเรื่องแรกๆแล้วกันของน้อง6คนนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแรกที่สุดสำหรับบางคนแต่มันก็คือเรื่องแรกที่เขาเป็นตัวนำตัวเอกกันอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนกับการที่เขามาเห็นแฟนๆอยู่ในฮอลล์วันนี้แล้วก็ทุกคนมาอยู่ตรงนี้รวมถึงป๊อตด้วยที่เหมือนเขาไม่เคยยืนอยู่แบบนี้เลยนะครับผมในงาน Final EP เรื่องไหนเลยหรือ First EP เรื่องไหนเลยมันเหมือนกับปลุกพลังในตัวเขาขึ้นมามากๆแล้วก็ทำให้เขามีความสุขมากทุกคนร้องไห้กันหมดเลยวันนี้ร้องกันหมดเลยมันเป็นภาพที่ตื้นตันแล้วก็เขาเองก็ไม่คิดว่าเขาจะได้เห็นภาพนี้ตอนแรกบอกจะไม่ร้องกันสุดท้ายก็น้ำตาแตกกันนะครับผมคนที่เซนซิทีฟสุดอย่างตัวของพอกับตัวของมิกเนี่ยเหมือนจะควรจะร้องมากสุดเปล่าคนที่ร้องมากสุดกับเป็นเคนนะครับผมแล้วก็ตัวของน้องลุกอย่างเงี้ยโอ้โหร้องหนักมากนะครับผม2คนนี้โอเคคราวนี้พูดถึงซีรีส์บ้างจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันอบอุ่นหัวใจมันเป็นความรักวัยรุ่นนะครับการที่เขาคัดซีนตรงนี้มาเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าความรักบางทีปลายทางมันจะเป็นอย่างไรมันไม่ได้จบความรักไม่ได้จบอันนี้ไม่แค่จุดเริ่มต้นนะของความสัมพันธ์เท่านั้นเองแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มันค่อนข้างจะมั่นคงแต่เราไม่รู้ปลายทางของความรักของเขาทุกคู่เราเนี่ยจะเป็นยังไงมันอาจจะเลิกกันในวันนึงก็ได้ความรักมันอาจจะไม่สามารถจะไปต่อก็ได้รักทางไกลมันอาจจะไม่เวิร์กก็ได้นะครับผมหรือว่าความรักที่เหมือนวันนึงเรา
รักคนคนนี้มากอยากจะไปอยู่กับเขาอยากจะเรียนอยู่ใกล้ๆเขาอยากจะอยู่กรุงเทพอยากจะอยู่เมืองไทยไม่อยากไปต่างประเทศมันอาจจะเป็นเรื่องดีในวันนี้ก็ได้แต่วันนึงอาจจะกลายเป็นความจืดจางที่รู้สึกว่าทำไมวันนั้นฉันคิดแบบนี้ก็ได้มันอาจจะรู้สึกผิดกับตัวเองก็ได้ที่คิดแบบนั้นแต่อาจจะไม่โทษเขานะเพราะเราสัญญาเขาแล้วจะไม่โทษเขาเนาะแต่มันจะกลับมาโทษตัวเองก็ได้วันนั้นถึงเลือกแบบนั้นไปเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฮะเพราะว่าสิ่งที่อนาคตมันยังมาไม่ถึงแล้วมันยังไม่เกิดนะเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่วันนี้คุณทำดีที่สุดกับความสัมพันธ์หรือยังคุณเต็มที่กับมันหรือยังคุณแฮปปี้คุณรู้สึกดีกับมันหรือยังถ้าคุณรู้สึกดีกับมันคุณไปต่อในความรู้สึกแบบนี้เถอะและปล่อยให้ความรักเป็นพลังงานในการให้คุณมีชีวิตและมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปเป็นตัว drive คุณต่อไปมันอาจจะเป็น key message อย่างหนึ่งว่าเวลาเรามีความรักช่วงวัยรุ่นนะครับมันเป็นตัวที่กำหนดอะไรหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตนะมันทำให้เราอยากจะไปหาแฟนเราอยากจะไปต่างจังหวัดอยากจะไปเรียนที่ไกลๆอยากจะเรียนคณะเดียวกับแฟนอยากจะเรียนที่เดียวกันไม่อยากห่างกับแฟนเลยคือความรักมันทำให้เราสร้างตัวตนเราขึ้นมาอีกตัวตนหนึ่งเหมือนกันแม้ตัวตนนั้นเราจะไม่ชอบแต่วันนั้นเราชอบมากๆเลยเราเลือกที่จะทำแบบนั้นมากๆเลยแล้วเราก็โทษใครไม่ได้ด้วยเพราะเราชอบแบบนั้นเรื่องความรักมันเป็นตัวกำหนดในหลากหลายบริบทของคนเหมือนกันรวมถึงแม้แต่คนที่โตขึ้นแล้วแต่งงานแล้วความรักทำให้คุณต้องสร้างครอบครัวกันความรักทำให้คุณต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันความรักคุณทำให้คุณต้องผ่อนบ้านผ่อนรถมีแผนมีลูกเตรียมทรัพย์สมบัติให้ลูกคือมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตคุณมากๆความรักครับผมมันไม่มีทางเลยที่ว่าชีวิตของคนเราจะไม่ drive ด้วยความรักรูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งมากที่สุดคือรักตัวเองรักพ่อแม่แล้วก็รักคนที่เรารักมันเป็นตัวที่คอยขับเคลื่อนเราตลอดเวลาเช่นเดียวกันถ้าเราดูแต่ตัวละครแต่ละตัวละครจะมีปมหมดนะฉากนี้ EP นี้ดีมากๆที่เขายังเก็บปมของตัวละครอย่างตัวกิจกับเชนมาขยี้ต่อนะใน EP นี้นั่นคือตัวของเชนเองเขามีพันธะกับความสัมพันธ์กับครอบครัวเขาที่ครอบครัวเขาแตกแยกพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนั่นคือการที่แม่รู้สึกว่าการอยู่กับพ่อแล้วไม่สนุกและไม่มีความสุขอีกต่อไปพ่อเป็นเหมือนตัวถ่วงในชีวิตของแม่เขาถึงไม่ย้ายไปอยู่เมืองต่างประเทศนะฮะเช่นกันพอความรู้สึกนั้นมันตีกลับมาหาเขาวันที่ตัวของกิจเองไม่อยากไปเมืองนอกกิจแต่ไปพูดประโยชน์หนึ่งก่อนนะว่าอยากจะชวนเชนไปเมืองนอกด้วยกันไปเรียนด้วยกันเพราะว่าตัวของกิจเองมันยังติดพันธะหนึ่งอยู่ในใจเหมือนกันนั่นคืออยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจเขารู้ว่าการไปเรียนเมืองนอกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรอกแต่เขารู้สึกว่ามันทำให้พี่ภูมิใจมันทำให้ครอบครัวดูดีขึ้นทำให้ครอบครัวพ่อแม่ภูมิใจหรือเปล่าเพราะเขาได้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาได้ไปเรียนในสิ่งที่เขาชอบได้ไปเรียนอะไรที่รู้สึกจะเป็นตัวเขาอย่างน้อยๆก็ได้เรียนเมืองนอกแหละให้พ่อแม่ได้ภูมิใจมันเลยติดตรงนี้อยู่เลยรู้สึกว่าฉันยังคงต้องไปเมืองนอกพอคิดแบบนั้นมันเลยต้องมาชวนว่าแต่ฉันไม่อยากห่างจากแฟนเลยก็เลยหาเรื่องที่จะชวนตัวของเชนไปเมืองนอกด้วยโดยที่จะไปให้พ่อแม่จะเป็นภาระในการเลี้ยงดูเชนเนาะก็ไม่คิดอะไรเราเด็กๆเนาะคิดแค่นั้นอะไรเงี้ยซึ่งเชนเองก็ไม่โอเคในสิ่งที่กิจกำลังทำอยู่เพราะการคิดแบบนี้มันเหมือนกับว่าเขากำลังดูถูกเขาอยู่ในทางอ้อมหรือทางใดทางหนึ่งรวมถึงการที่เหมือนกับทำไมต้องให้ภาระของพ่อแม่มาเป็นเขาเป็นภาระของพ่อแม่ของตัวของกิจด้วยซึ่งเชนก็เลยไม่โอเคแล้วก็บอกเหตุผลว่าที่ไม่โอเคเพราะอะไรเขารักนะเว้ยแล้วเวลาเดือนนึงที่มันเหลืออยู่มันก็ควรจะมีค่ามากๆสำหรับเขาไม่ใช่เขาไม่รักแล้วเขาก็ไม่ใช่จะลืมเธอง่ายๆด้วยแต่เขาก็ไม่โอเคเหมือนกันที่เธอพยายามจะทำให้ฉันรู้สึกแย่กับตัวของฉันเองก็เลยเป็นฉากที่ดีและกอดกันนะฮะจนสุดท้ายเขาไปคุยกับพี่เกลว่าขอเลิกขอไม่อยากไปละไม่อยากไปเมืองนอกละพี่เกลก็เลยคิดว่าเป็นเพราะตัวของเชนก็เลยมาเตือนเชนว่าเชนช่วยพูดหน่อยได้ไหมเป็นการผลักภาระนิดนึงเนาะให้เชนเข้าไปช่วยพูดหน่อยจริงๆแล้วพี่เกลควรจะให้พ่อแม่ช่วยพูดเนาะหรือไปบอกใครก็ได้เลยพ่อแม่เขาไปถามลูกก็จบแล้วแต่พี่เกลเลือกที่จะมาหาตัวของเชนซึ่งถ้าเราเป็นพี่สาวหรือเป็นพี่ชายแบบในเรื่องเนาะถ้าเป็นไซซีเราคงเดินออกไปแล้วอะว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้มันโซปโอเปร่ามากมันดราม่าเกินไปมันละครหลังข่าวทำไมคุณถึงต้องมาโทษน้องของเราทำไมคุณถึงมาว่าน้องของเรานั่นแหละหรือคุณแบบมันมีวิธีพูดอีกหลายอย่างครับว่าจริงๆแล้วว่าพี่ก็อยากให้ไปอยู่ด้วยกันหรือพี่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความสำคัญหรือพี่ไม่รู้จริงๆว่าตกลงกิจหรือเชนกิจเขาอยากไปเรียนจริงหรือเปล่าแต่นั่นแหละในมุมของพี่ก็ยังไม่โตเหมือนกันเนาะก็มองว่ากิจคงอยากไปเรียนจริงๆแหละแต่ไม่ไปเพราะติดเธอก็เลยมาโทษเธอสิ่งนั้นแหละเพราะประโยชน์นั้นมันมาทำร้ายตัวของเชนเรามองนะครับผมถ้าหาวันนี้นะไม่ในปลายทางของซีรีส์เนี่ยถ้าเชนไม่ได้คุยกับครูแทนนะและกิจนะไม่ได้คุยกับแม่ของเขานะเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆเลยรู้ปะเพราะว่าคำพูดของพี่เกียวกำลังทำร้ายตัวของเชนในทางใดทางหนึ่งเชนผู้ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้ตัวกิจไม่อยากไปเรียนเมืองนอกแต่การที่พี่เกียวมาบอกแบบนั้นน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นต้นเหตุแล้วมันเป็นการดูถูกความเชื่อมั่นในตัวเองของเขาไปอีกขั้นหนึ่งด้วยว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับใครเลยเขาไม่คู่ควรกับรักแท้มันเป็นการลดทอนเซลฟ์เอสตีมของเขาด้วยคำพูดของพี่เกล
มันก็ทำกลายเป็นว่าเขาก็เลยเดินแบบตั้งหน้ามาหาตัวกิจเลยบอกว่าถ้าเธอไม่ไปเรียนเมืองนอกก็เลิกกันเอาเลือกมาจะเอาอะไรนะเพราะว่าตัวเขารู้สึกว่าตัวเขากำลังฉุดรั้งความเป็นอนาคตของกิจอยู่เขาไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครเพราะเขาเห็นแม่หรือพ่อเป็นตัวถ่วงแม่มามากเกินไปแล้วเขาไม่อยากเป็นตัวถ่วงแบบนั้นอีกแล้วเขาไม่โอเคกับการเป็นตัวถ่วงให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วหรือวันหนึ่งเธอจะมาเบลมฉันว่าฉันนี่แหละเป็นต้นเหตุของการที่เธอไม่มีอนาคตเขาไม่อยากเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุแบบนั้นไม่ผิดที่ตัวของเชนจะคิดแบบนี้นะเพราะพ่อแม่เขาเป็นแบบนั้นมาก่อนเนาะเขาก็ซึมซับในความสัมพันธ์แบบนั้นมาความสัมพันธ์ของเขาไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ความรักที่สวยงามอ่ะมันมีแต่ความลบแง่ลบในความรักเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่คือกิจเข้ามาช่วยอุดรั่วตรงนั้นให้แต่มันก็ยังถามว่ามันมีความลบๆอยู่อย่างนั้นมันก็ยังมีความลบๆอยู่ในความคิดของเขาตลอดเวลากิจถึงด่าทำไมความคิดถึงแกถึงท็อกซิกขนาดนี้แต่กิจก็พูดออกไปโดยความคิดแบบเด็กๆอ่ะเพราะเขาไม่เคยมองเลยว่าเชนเองเขาก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเนาะขณะที่กิจเองครอบครัวค่อนข้างอบอุ่นแต่ความคิดลบของเขาอย่างเดียวคือการที่เขาถูกครอบครัวกดอยู่ว่าเขาอ่ะไม่เก่งครอบครัวมีความสุขให้พร้อมทั้งหมดแต่แค่เขารู้สึกตัวเองไม่เก่งเฉยๆทำให้เขาไม่มั่นใจด้วยว่าตัวเองจะไปเมืองนอกรอดส่วนหนึ่งที่อาจจะชวนเชนไปอยู่เมืองนอกด้วยเพราะเขารู้สึกว่าการที่อยู่ที่นั่นคนเดียวอาจจะไม่รอดก็ได้อยากจะมีเชนอยู่ข้างๆให้อุ่นใจนะครับผมลึกๆแล้วจริงๆตัวกิจเองอาจจะไม่ได้อยากไปเมืองนอกอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธที่บ้านยังไงเพราะว่ากลัวเป็นความหวังของที่บ้านเหมือนกันมันก็เลยเตะไปหมดเลยไอ้ความกังวลเนี่ยจริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้อยากไปอยู่แล้วแต่ที่ต้องเลือกเพราะว่ามันมีความเป็นครอบครัวอยู่สุดท้ายก็มีฉากที่ต้องคุยกับแม่นะฮะว่าแม่เราแบบถ้าผมไม่ไปเรียนเมืองนอกอ่ะแม่จะภูมิใจในตัวผมหรือเปล่าโหแค่นี้แม่รู้เลยคือแม่เป็นคุณหมอแม่สกว่าแม่เรียนสูงอ่ะคือถ้าลูกพูดกับลูกกับแม่อย่างเงี้ยแม่ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบบลูกกำลังรู้สึกว่าการที่ลูกเรียนหรือไม่เรียนเป็นสิ่งที่ลูกกำลังกังวลอยู่ตอนนี้แล้วลูกต้องตัดสินใจแล้วกลายว่าสิ่งนั้นมันเป็นภาระว่าลูกกำลังคิดว่าถ้าการตัดสินใจผิดอ่ะแม่จะเสียใจแม่ก็เลยพูดแบบว่าแบบไม่เคยเสียใจตัวลูกเลยตั้งแต่เกิดมาแล้ววันนี้มันเกินหวังไปเรียบร้อยแล้วแค่นั้นมันคือปลดล็อกเลยฮะมันคือการที่ลูกจะตอบอะไรแล้วก็ได้หลังจากนี้แม่โอเคหมดแล้วเพราะที่ผ่านมาลูกเป็นเหมือนความหวังที่แม่เคยหวังไว้อะแม่คอมพลีทหมดแล้วแม่มีความสุขในสิ่งที่แม่ต้องการหมดแล้วลูกแข็งแรงดีลูกเป็นคนที่น่ารักลูกจิตใจดีมันพอแล้วจริงๆแค่นี้มันพอเลยนะก็คือกิจก็เลยโทรหาเชนส่วนโชคดีที่เชนมีครูแทนอยู่ถ้าประโยชน์ที่ครูแทนมาบอกว่าเฮ้ยดูอย่างฉันสิฉันน่ะก็เคยดูถูกตัวเองมาก่อนถูกไหมฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าฉันจะรักกับคุณนัทได้คุณนัทเขาให้โซขนาดนี้เขาจะมาชอบฉันได้ยังไงแต่สุดท้ายแล้วว่าฉันก็ไม่ทำอะไรเลยนะแต่คุณนัททำให้ฉันมั่นใจว่าฉันน่ะเขาไม่ได้มองเขาไม่เคยมองฉันแบบนั้นเลยว่าฉันน่ะดูด้อยค่าหรือไร้ตัวตนเขากลับเห็นความเป็นตัวตนของฉันน่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากกว่าเป็นแล้วมองเห็นความเก่งในตัวฉันด้วยซึ่งทั้งหมดที่ครูแทนพูดมันคือสิ่งที่กิจเคยเห็นในตัวเชนและเคยพูดมาก่อนนั้นแล้วว่าเขาไม่ได้สนใจว่าเชนจะมีฐานะแบบใดแต่เขารักในตัวเชนในรูปแบบที่เขาคิดว่าเชนคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาในหลายๆแง่มุมเหมือนกันประโยคนี้ถ้าไม่ใช่ครูแทนพูดถ้าเป็นพี่แฮมพูดก็จะไม่เชื่อเพราะไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงที่มันรู้สึกว่าเด็กฟังปุ๊บแล้วสะกิดต่อมแล้วรู้ทันทีว่าใช่ครูแทนก็เป็นแบบนั้นแล้วทำไมเราจะเป็นเหมือนครูแทนไม่ได้ทำไมเราจะรักตัวเองไม่ได้ทำไมเราจะเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้ทำไมเราต้องดูถูกตัวเองขนาดนี้มาเลยจบเลยครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นมาพูดอาจจะไม่ได้เชื่อแบบนี้ก็ได้เพราะถ้าสมมติคนที่แบบไม่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาเลยแล้วมาพูดมันก็จะเหมือนเขาก็คุณไม่เคยมีประสบการณ์แบบผมนี่คุณจะคิดแบบผมได้ยังไงนั่นแหละเลยบอกประโยคนี้มันโซพาวเวอร์ฟูลมากกับคนที่มีความคิดที่เป็นหลักเหตุผลสุดๆคิดใช้เหตุผลมาในทางที่ผิดนะแต่คือเชนใช้เหตุผลเยอะมากในความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีหลักฐานแบบที่มันแบบเห็นชัดมากๆมันไม่มีทางที่จะเอาเชนหรือความคิดของเชนลงได้เลยนั่นคือการที่เขายังคิดว่าเขาไม่เหมาะสมอยู่แต่วันนี้เขารู้สึกว่าเขาเหมาะสมเนาะกับความรักครั้งนี้ก็เลยวิ่งไปหากิจแล้วก็เพอกิจได้คุยกับแม่พอดีก็เลยมั่นใจว่าที่ฉันไม่อยากไปเพราะอะไรฉันก็เลยตัดสินใจแล้วจะไม่ไปแล้วก็มาถึงการที่ว่าแล้วตัดสินใจวันนี้ที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่ใช่เพราะเธอฉันจะไม่โทษเธอเด็ดขาดแต่เพราะฉันเองที่ฉันเลือกแต่นั่นแหละแต่ที่ฉันอยู่ที่นี่เพราะฉันก็อยากอยู่กับเธอด้วยส่วนหนึ่งก็สุดท้าย2คนก็ได้รักกันนะครับผมแล้วก็ไม่คิดว่าวาเลนไทน์ของโรงเรียนชายล้วนมันจะหวานได้ขนาดนี้นี่อยู่โรงเรียนชายล้วนมาไม่เคยคิดว่ามันจะหวานได้ขนาดนี้เหมือนกันคือโอ้ยมีการหม่มหม้อคนดอกกุหลาบสมัยนี้จะเป็นแบบนั้นก็ได้นะสมัยพี่มันแบบความเป็นเกย์มันถูกปกปิดอยู่มันคงไม่มีมาอินเลิฟกันอยู่ในโรงเรียนได้ขนาดนี้ในวันวาเลนไทน์เนาะมากสุดก็แปะหัวใจคุณครูหมดละอีกคู่หนึ่งเคนพอคู่นี้ยังไงคู่เพื่อนเหลืออะไรดีแต่ที่แน่น้องพอชวนไปอยู่ด้วยกันแล้วนะฮะไม่ใช่น้องพอ
น้องต้าชวนไปอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผมซึ่งเคนก็แบบยังไม่ติดเลยเอาเคนอีกแล้วไม่ใช่เปอร์บอกยังไม่ติดเลยนะครับผมก็ไปมาก็สุดท้ายก็มาอยู่ที่เดียวกันแหละเรื่องไม่ได้บอกต่อแต่ที่แน่ตัวของเปอร์ก็สารภาพรักในวันวาเลนไทน์เรียบร้อยแล้วเอาดอกกุหลาบให้อีกคนนึงก็คือเขินเลยตาก็คือม้วยเลยอีกคู่หนึ่งครับผมตัวของคิมกับม่อนเนี่ยรู้อยู่แล้ว2คนนี้คลั่งรักอุปสรรคเดียวคือ long distance relationship ซึ่งพี่แฮมก็บอกได้ตรงๆว่า 90% 95% ไม่รอดจากความสัมพันธ์แบบนี้นะด้วยความที่ด้วยว่ามันเด็กอยู่ด้วยอนาคตเราไม่รู้จะทำอะไรมันจะมีสิ่งที่วิ่งเข้ามาอีกเยอะเลยอนาคตที่แตกต่างความฝันที่แตกต่างกันเส้นทางที่แตกต่างกันมันจะนำอาชีพที่แตกต่างกันในเวลาความเป็น first jobber ต่างๆมันจะนำพามาซึ่งการที่แบบคุณมีเส้นทางที่แตกต่างกันมากจนเกินไปหรือคุณมีเส้นทางที่มันไม่บรรจบมาเจอกันเลยหรือการมาเจอกันมันยากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละความสัมพันธ์ทางไกลมันเลยไม่เคยรอดแม้คุณจะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กแม้คุณจะมีอินเทอร์เน็ตก็ตามแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นวันหนึ่งคุณอาจจะบอกว่าฉันไปหาคุณได้เดือนละ2 ครั้งพอคุณเรียนหนักมากขึ้นคุณอาจจะลดเหลือแค่เดือนละครั้งหรือคุณอาจจะไปแต่3 เดือนทีความสัมพันธ์มันจะเริ่มจางลงเรื่อยๆและความคิดที่คุณคิดมากอยู่แล้วในเรื่องความรักมันยิ่งทำลายคุณเรื่อยๆว่าหรือความรักครั้งนี้มันคนไปต่อไม่ได้มันอยู่ที่มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจับมือกันไว้แน่นมากๆจริงๆครับความสัมพันธ์ทางไกลถามว่ามันจะรอดไหมไม่รู้แต่ความรู้สึกคือเรื่องที่พี่จะบอกว่ารอดไหมไม่รู้แต่ตัวของม่อนอย่าไปคิดถึงอนาคตเลยไม่ต้องมานั่งคิดหรอกว่าเราจะทดลองการเป็นแบบความสัมพันธ์ทางไกลมาคุยวิดีโอคอลกันร้อยมาถึงวันนั้นก่อนค่อยคิดก็ได้แต่วันนี้เรามีความสุขขอตักตวงความสุขตอนนี้ให้มันมากที่สุดเท่าที่ทำได้ไหมมันพูดถึงความที่คุณมีความสุขกับวันนี้ฮะเรารักใครสักคนหนึ่งเราก็มีความสุขกับวันนี้เราไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตก่อนอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มามันจะมาไม่ถึงเราค่อยแก้เป็นเรื่องๆไปถ้าเอามาคิดในตอนนี้มันเครียดตอนนี้สุดท้ายมันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้เรื่องนี้พี่อาจจะตีกรอบความสัมพันธ์แบบนั้นเขาถึงไม่จบโดยการที่แบบไม่ให้เห็นเลยว่าใครติดอะไรบ้างไม่เห็นเลยว่าใครไปติดมหาลัยอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวจะมีคำถามต่อไป12 EP แล้วไม่พอมันจะเข้าสู่พาร์ทมหาลัยแล้วนะฮะมันก็ถือว่ามันเป็นเส้นทางของตัวละครมันคือชีวิตจริงของคนหนึ่งที่วันหนึ่งเราจะแบบมันมีบริบทของมันวันนึงมันอาจจะเป็นความรักที่ดีที่สุดในครั้งหนึ่งในชีวิตแต่คุณอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้ในอนาคตเราไม่รู้นะพอเราผ่านชีวิตมาเราก็รู้เนาะความรักมันเคย drive เราเหมือนกันในช่วงมหาลัยเราได้ความรักมามันเคยเจอความรักมาแล้วพอวันหนึ่งความรักนั้นก็จากไปแล้วก็เจอคนรักใหม่อีกทีที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเหมือนที่ตัวของคุณนัทครูแทนบอกว่าถึงถ้ากลับไปเรียนมหาลัยคุณนัทบอกไม่อยากกลับไปแล้วเพราะว่าวันนั้นถ้าเป็นวันนั้นคุณอาจจะไม่รักผมก็ได้แต่คุณแทนบอกว่าถึงให้เป็นวันไหนผมก็รักคุณอยู่ดีก็หวานไปอีกนะฮะก็ถือว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยนะสำหรับเรารู้สึกว่ามันคือการทำให้เห็นบริบทของความสัมพันธ์ของครอบครัวพาครอบครัวทำได้ดีมากนะครับผมความสัมพันธ์ของเพื่อนๆความสัมพันธ์ของความรักในช่วงวัยรุ่นแล้วก็ใส่คู่ครูลงมาให้เห็นว่ามันมีวัยผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะเพราะเขารู้ว่าคนดูมีวัยผู้ใหญ่ด้วยไม่ใช่มีแต่วัยเด็กอย่างเดียวแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรายิ้มมีความสุขในวันอาทิตย์ตอนนี้ชอบซีรีส์ของ JN ทุกวันอาทิตย์มากๆเพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งสารหัสเทวดามาถึง Boys in Love รอดูซิว่าเรื่องต่อไปเรื่องไหนจะทำให้เรามาอมยิ้มได้กันต่อนะครับผมกับเรื่องใหม่ของ GMTV ก็แฮปปี้มากดูเรื่องนี้ทุกคนชอบคู่ไหนกันบ้างพี่แฮมชอบหลายๆคนมากๆนะถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่ามันตักโตหัวใจเราไปเยอะมากๆนะฮะแต่ละคนทำได้ดีมากแต่คิดว่าไปได้ต่ออีกนะฮะเราคงได้เห็นผลงานต่อแน่ๆระหว่างคู่ตัวของคิมไม่ใช่คิมมอมลุคกับมิกนะครับผมแล้วก็โชกุนแอสตันแล้วว่าคู่เนี่ย2คู่เนี่ยมีเรื่องใหม่ในปีหน้าเนี่ยอาจจะมาอยู่ในเรื่องเดียวกันหรืออยู่คนละเรื่องกันแต่คิดว่าเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ด้วยกันทั้งคู่แน่นอนส่วนคู่อื่นๆเราก็คงต้องกระจายตัวไปอยู่ในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัวของเคนพอหรือว่าจะเป็นคู่ของตัวของปอดปะแปงแต่รู้สึกว่า4คู่เนี่ยมี potential ในการไปต่อนะครับผมแล้วก็น่าจะได้เห็นผลงานของเขาในปีถัดไปนะฮะของ GMTV 2026ปีนี้คงเห็นแค่นี้แหละนะก็จับมือกันไว้ให้แน่นนะครับแฟนๆของน้องๆอย่ารีบปล่อยมือน้องนะครับผมเราต้องไปอยู่กันไปยาวๆนะเพราะว่าคู่ของ GMTV ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องอยู่กันเรื่อง2เรื่อง3พูดเลยว่าจับมือกันแน่นๆจะมีความสุขไปยาวๆนะครับกับเด็กนักแสดงเหล่านี้วันนี้เห็นเขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มากดูมีความสุขมากๆกับน้องๆต้องชื่นชมนะหลายๆคู่ว่าแบบเขากลับมาเจอกันในเรื่องแรกแล้วก็ทำได้ขนาดนี้โดยเฉพาะคู่ลุกกับมิกเนี่ยค่อนข้าง2คนนี้เป็นคนที่ต่างกันมากคนนึงเป็นรุ่นพี่คนนึงเป็นรุ่นน้องแล้วก็มีความต่างกันมากๆในลักษณะนิสัยนะมันก็เหมือนกับที่พี่วาสุเทพบอกเลยว่าวันที่แคสวันแรกไม่คิดเลยว่าจะหาคนมาคู่กับมิกได้คือมิกเขาถูกยืนไว้ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะผมว่าต้องเป็นเลือกคนนี้ในคาแรคเตอร์ของเชนมันโคตรจะตรงกับเชนเลยแต่เขาหาคนที่เป็นตัวของกิจไม่ได้สักทีคนที่จะมาแคสที่เป็นกิจได้แล้วคู่กับมิกได้มันหาเคมียากแล้ววันหนึ่งก็พี่ถาก็บอกว่าเขามีเด็กคนนี้มาก็คือน้องลุกนะฮะแล้วก็ถูกโยนลงมาว่าลองมาแคสด้วยกันซิแล้วมันก็เวิร์กเพราะว่าลุกเป็นกิจได้ดีมากๆแต่ตอนนั้นพี่วาสุเทพเนี่ยผู้กำกับเนี่ยก็ไม่แน่ใจหรอกว่าลุกจะเข้ากับมิก
กได้ไหมแล้วมันก็เข้ากันได้จริงๆเพราะว่ามันมีความต่างกันที่สูงมากๆแต่มันเป็นคู่ที่ต้องดูกันนานๆเป็นคู่ที่ต้องอยู่กันเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าคู่นี้มันน่ารักแล้วมีเคมีที่ต่อกันซึ่งพี่แฮมบอกว่าพี่แฮมเห็นตรงนั้นนะเพราะว่าวันนี้อยู่ดูเขาตั้งแต่ในงานนะครับผมดูด้วยตาเนื้อของตัวเองดูกิริยาท่าทางดูการซัพพอร์ตของเขาจับมือกันโอบมือกันเกาะแขนกันจ้องตากันแล้วรู้สึกว่ามันคอมฟอร์ตโซนของกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูดีมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าคู่เนี้ยไปต่อได้จริงๆแต่ต้องหาบทหรือหาอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันมีความแตกต่างไปจากเดิมบ้างตอนนี้เขาเล่นเป็นตัวเขาเองซะส่วนใหญ่ในบางพาร์ทเนาะแล้วอยากน้องมิกต้องพัฒนาต่อไปในการที่ต้องเล่นอะไรที่มันเป็นต่างจากตัวเขามากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นอะไรที่มันแสดงมากขึ้นต่างจากตัวเขามากขึ้นมันจะดึงเสน่ห์ของเขาในมุมอื่นๆออกมาได้อีกนะครับผมเพราะว่าความเป็นตัวของเชนเองมันไม่ได้เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์ของกิจกับเชนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นพอเขาเล่นเป็นตัวเขามากจนเกินไปมันคือการดึงพาร์ทที่ไม่มีเสน่ห์ของตัวของมิกออกมาในตัวของเชนถึงจริงๆมิกเขามีด้านที่มีเสน่ห์อยู่ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของเขาความน่ารักความเล่นมุกขำๆของเขาหรือสายตาของเขาที่มันมีความน่ารักอยู่ตรงนั้นซึ่งมันต้องถูกบทที่ดึงพวกนั้นออกมาอาจจะซึ่งมันไม่ใช่ตัวละครของเชนมันคงจะเป็นบทอื่นต้องรอดูปีหน้าละกันว่าจะไปเข้ามือใครนะครับผมก็หวังเหมือนกันอาจจะเข้ามือพ่วงกับสักคนที่จับดึงความเป็นแบบคาริสมาของเด็กในรุ่นใหม่ออกมาได้เก่งๆนึกถึงแบบพวกพี่นิวศิวัตรอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องไปต่อในอีกถ้าจะไปต่อต้องไปต่อแบบไหนแต่ว่าการที่จะไปต่อของลุคกับมิกคือต้องไปดึงคาริสมาบางอย่างขึ้นมาอีกก็ต้องรอดูว่าจะเป็นเรื่องไหนต่อไปนะครับผมโอเคแต่เรื่องนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเนาะยิ่งฉากร้องไห้วันนี้นี่คือแบบโอ้โหประคองน้ำตาไว้แบบหยดแหมะเก่งมากพ่วงกับก็คือแบบเก่งมากคือเอาเด็กๆรุ่นใหม่เหล่านี้ได้อยู่แล้วก็แบบว่าออกมาแล้วลงตัวขนาดนี้ตัวการเขียนบทต่างๆรวมถึงทีมงานก็คือจัดทำบทออกมาได้ลงตัวดีมากๆชอบพาร์ทครอบครัวสุดๆโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันตลอด12 EP ที่ผ่านมานะต่อไปเรื่องต่อไปอาจจะไม่ใช่12 EP เนาะอาจจะอยู่แค่10 EP เนาะเพราะว่า GMTV เขามีการลีนซีรีส์ลงให้มันแบบสั้นลงนิดหน่อยนะครับผมก็ติดตามชมแล้วกันว่าสัปดาห์หน้ายังไม่มีเรื่องใหม่แต่ไม่รู้ว่าเรื่องใหม่ในวันอาทิตย์จะเป็นเรื่องอะไรเราติดตามชมแล้วกันครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย